รัฐมนตรีและท่านผู้แทนหน่วยงานนะครับก็วันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการ e-commerce ของ6หน่วยงาน5กระทรวงนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ภาคธุรกิจของผลิตภัณฑ์โอท็อปตำบลเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อให้ขยายตัวมากยิ่งขึ้นความจริงแล้วถือได้ว่างานในวันนี้ก็เป็นการสะท้อนแนวคิดและก็นโยบายของรัฐบาลหลายด้านพร้อมๆกันไปนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเนี่ยบทบาทสำคัญก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากเครือข่ายของการสื่อสารนะครับโทรคมนาคมที่มีความเจริญก้าวหน้าไปในปัจจุบันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือหลังจากที่เราได้พยายามผลักดันกฎหมายเพื่อต่อการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์และพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เป็นต้นมาเนี่ยก็ยังพบว่าการเติบโตด้านนี้ยังค่อนข้างจะช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะครับทางกระทรวงเองก็พยายามที่จะสนับสนุนในปัจจุบันด้วยการที่จะสร้างกลไกหน่วยงานภายในกระทรวงนะครับขึ้นมารองรับในเรื่องของกฎระเบียบที่มีความจำเป็นต้องกำกับดูแลในเรื่องของการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่2เองนะครับไม่ค่อยได้มีโอกาสพูดถึงบทบาทของไปรษณีย์แต่ว่าจริงๆแล้วขณะนี้เนี่ยคนอาจจะมองข้ามไปว่าบริษัทไปรษณีย์เนี่ยจะเป็นบริษัทที่เข้ามามีบทบาทในเรื่องของระบบโลจิสติกส์ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่ามีเครือข่ายที่มีความพร้อมอยู่แล้วและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการที่จะมาช่วยส่งเสริมในเรื่องของการกระจายสินค้านะครับซึ่งนอกเหนือจากเรื่องของ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยรัฐบาลยังมีแนวคิดในเรื่องของปัญหาพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะเรื่องของผลไม้นะครับว่าถ้าเราใช้เครือข่ายของระบบโลจิสติกส์ที่มีอยู่แล้วแล้วก็บริษัทไปรษณีย์ซึ่งก็มีการปรับบทบาทของตัวเองตลอดเวลาให้ทันกับสถานการณ์เรื่องการแข่งขันทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะมีบทบาทอย่างสำคัญในการสนับสนุนนโยบายรัฐบาลและก็ช่วยความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนขณะเดียวกันวันนี้ที่เรามาดูในเรื่องของตำบลผลิตภัณฑ์โอท็อปก็เป็นนโยบายที่รัฐบาลนี้ได้ดำเนินการสานต่อมาแล้วก็ได้ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการดูแลมาตรฐานและก็คุณภาพของสินค้าซึ่งนอกเหนือจากทางกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ทางกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการตลาดเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากนะครับบรรดาผู้ประกอบการที่เราได้มีโอกาสพบปะแลกเปลี่ยนก็จะเน้น2เรื่องนี้เป็นหลักนะครับซึ่งการพัฒนาคุณภาพสินค้าก็จะมีไปถึงเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้นะครับการฝึกอบรมทางด้านต่างๆและช่องทางในการตลาดนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะได้อาศัยทุกช่องทางเท่าที่จะทำได้นะครับขณะนี้ก็ต้องถือว่ามีการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานไปมากนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งไปเปิดโครงการโอท็อปมิดเยียร์นะครับหรือการแสดงสินค้ากลางปีที่ Impact เมืองทองธานีก็เห็นได้ชัดว่ามีความก้าวหน้ามีการพัฒนาไปมากแต่ว่าเรื่องของช่องทางของการขายสินค้ายังเป็นสิ่งที่ทางผู้ประกอบการทุกรายต้องการนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราได้ใช้เครือข่ายต่างๆที่มีอยู่ในภาครัฐนะครับมาช่วยส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องนี้ก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของโครงการนี้ตามแนวนโยบายของรัฐบาลนะครับและก็หวังว่าจะช่วยกันประชาสัมพันธ์โครงการและก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสเข้าถึงและก็ซื้อขายของผ่านระบบดังกล่าวนะครับแล้วก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ของไทยเป็นที่รู้จักมากขึ้นทั้งในและต่างประเทศครับขออวยพรให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จตามความมุ่งหมายทุกประการครับ